สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดาราพาเพลินค่ะสวยจันดูชอบสวยจันพิเศษครับปล่อยพิเศษพระสำนักมาขอลาลาลาพี่สายฟ้าแล้วเมื่อกี้พี่สายฟ้าถามอะไรแม่ไหนเล่าให้ฟังสิพิเศษพระลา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 ชกหมดเลยลูกกล้วยไม่ใช่เยอะลูกกล้วยพิเศษพระสำนักจะงอแค่นั้นพิเศษพระเอาน้ำแกงมาตรงนี้อ่ะแม่ไปดูสิแม่ไปดูสิใครทำน้ำแตงโมหกนี่ไงน้ำแตงโมที่เราเทกันมันไม่ใช่เห็นไหมน้ำแตงโมไม่เสร็จเห็นไหมน้ำแตงโมไม่เสร็จฉ่ำชกเอามือหมดเลยเหรอครับใช่ค่ะหมดเลยเสร็จแล้วไม่ต้องนัดเขียนให้น้ำแตงโมมาลบเลยแล้วเมื่อไหร่จะไปเปลี่ยนน้ำแตงโมอยู่ในนี้พี่เสร็จแล้วจะไปทำน้ำแตงโมแล้วจะออกไปข้างนอกกับแม่ไหมตกลงอ่ะไปหรือเปล่าแม่นี่เราเตรียมทำน้ำแตงโมเองจริงๆนะแต่น้ำแตงโมจะกลายเป็นน้ำแตงโมนะจริงๆนะเสร็จแล้วเสร็จครับไปเข้าตู้เย็นแล้วเอาไปเข้าตู้เอาไปเข้าตู้เย็นมาดูยังไม่แข็งแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะมาปั่นไปเมืองก่อนแล้วไปปั่นเป็นน้ำแตงโมอันนี้เครื่องปั่นน้ำแตงโมเหรอครับไข่พิเศษแท้แรงเอาน้ำแตงโมไปคนพิเศษคนพิเศษเราเอาน้ำแตงโมมาเชอะคนพิเศษเราเอามาใส่ลงไปที่น้ำที่ถืออยู่อ่ะมันจะหดเลยก็จะกลัวด้วยพิเศษแล้วพิเศษแล้วพิเศษแล้วอีกนาทีเหรอโอเคแต่ฉันกดปุ๊บเป็นอะไรนี่สักการเสร็จแล้วเห็นไหมเอาไปสิแป้งอันนั้นชิมเตียวโมใช่ชิมเตียวโมเสร็จแล้วครับอันนี้มาชิมใส่แป้ง